สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่กับฝ้ายแล้วก็อะตอมกับ The Interview พิกการ์ดใจมันต้องแข็งมากอ่ะเพราะว่าเราเป็นนักแสดงเราเจอทั้งคอมเมนต์ที่ดีคอมเมนต์ที่บั่นทอนคำติชมเราเจอหลากหลายรูปแบบจาก100 คนพันคนหมื่นคนเราก็เจอเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาความสุขของตัวเองให้เจอด้วยแล้วก็ถ้าเป็นคำติชมแล้วก็ถือว่าเป็นข้อดีแล้วกันในการพัฒนาตัวเองแต่ถ้าไหนที่มันแบบบางทีเขารู้จักเราผ่านแบบวิดีโอคำพูดไม่กี่วินาทีอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ตัดสินเราไปแล้วโดยที่เขาไม่ได้รู้จักตัวตนจริงๆของเราเพราะฉะนั้นจิตใจต้องเข้มแข็งมากบางทีคนเราเขาก็จะพูดว่าก็วงการบันเทิงอะเนาะเคยได้ยินคำนี้ไหมแบบวงการบันเทิงอะเนาะบางทีบางอย่างเขาอาจจะมองว่ามันไม่จริงแต่บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยรู้เลยอย่างเช่นเพื่อนในวงการหรือหลากหลายคนมากหน้าหลายตาที่เรารู้จักอ่ะมันก็มีข้อดี1มีโอกาสมากขึ้นทำให้เราได้ต่อยอดของตัวเองมากขึ้นธุรกิจใดๆหรือแม้กระทั่งเพื่อนที่เราคิดว่าเราจะหาไม่ได้จากในวงการบันเทิงจริงๆแล้วเพื่อนในวงการบันเทิงก็แค่รู้สึกว่าคนที่จริงใจกับเรามันก็มีอ่ะมันไม่ได้แบบแค่แบบคำพูดแค่ว่าก็วงการบันเทิงอะเนาะมันไม่ใช่มีแค่นั้นน่ะมันมีมากมายไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนนักแสดงด้วยนะเป็นพี่ๆทีมงานเสื้อผ้าช่างแต่งหน้าทำผมอะไรมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าหลังจากเราเสร็จงานแล้วเรามีเพื่อนมากขึ้นเรามีคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเฮฮาได้เราคุยได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลากหลายอย่างที่เนี่ยแหละคือสิ่งที่มันทำให้เปลี่ยนความคิดฝ้ายไปจริงๆที่พึ่งทางใจของฝ้ายง่ายมากเลยกลับบ้านไปหาแม่กินข้าวที่พึ่งทางใจทำงานเหนื่อยแล้วก็แบบได้เห็นความสุขได้อะไรเงี้ยอีกหนึ่งอย่างก็คือฝ้ายเป็นคริสเตียนฝ้ายจะชอบไปโบสถ์หรือมีเรื่องอะไรที่ทำให้ฝ้ายเครียดหนักๆทุกข์ใจหนักๆหาทางออกไม่ได้แก้ไขปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้สักทีไปนั่งอธิษฐานไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปแบบไปโบสถ์ไปดาวไปเจอคำดาวตัวเองอะไรเงี้ยก็ดีขึ้นมากๆนะคะดีขึ้นอ่านพระคัมภีร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่พึ่งทางใจหนูก็เหมือนพี่ฝ้ายเลยง่ายๆอยู่กับที่บ้านอยู่กับคนที่สบายใจพักผ่อนไปหาอะไรที่ตัวเองชอบทำชอบกินแค่นั้นเลยง่ายแต่อย่างฝ้ายชอบไปเดินปากคลองฝ้ายชอบดอกไม้ฝ้ายชอบจัดดอกไม้สิ่งมี2ที่ทำให้ฝ้ายรู้สึกสงบลงได้ในเวลาที่ฝ้ายรู้สึกแย่หรือรู้สึกเครียดหรือรู้สึกเสียใจอะไรก็ได้ที่ทำให้ฝ้ายรู้สึกแบบ bad feeling หรือแบบอะไรเงี้ยก็จะมีอยู่2ที่ที่ฝ้ายอยากจะไปก็คือถ้าไม่ใช่ที่บ้านนะคะก็จะเป็นที่โบสถ์กับปากคลองตลาดง่ายไหมง่ายมาก ๆง่ายมาก บ่อยค่ะบ่อยมากเวลาฝ้ายไปเดินฝ้ายจะชอบไปช่วงเย็นๆบางทีก็ไปตอนกลางคืนหรือไม่ก็ตอนก่อนเที่ยงอะไรเงี้ยไปดูดอกไม้ไปอะไรเงี้ยมาจัดดอกไม้การจัดดอกไม้มันทำให้เราลืมบางเรื่องบางอย่างที่ทำให้เราไม่สบายใจไปได้อะมันแบบมันสบายใจอ่ะมันสวยมันสดชื่นสดใสถ้ามองน้องฝ้ายรู้สึกว่าน้องเป็นดอกไม้แบบหลากสีอ่ะมันไม่ใช่แค่ดอกไม้ดอกใดดอกหนึ่งอ่ะมันเป็นความสดใสมันเป็นดอกไม้หลากสีที่มันสวยแล้วมันก็สดชื่นมันมองไม่เบื่อมันแบบมันไม่ใช่แค่ดอกใดดอกหนึ่งหรือความชอบของใครอ่ะแต่ฝ้ายมองน้องแล้วฝ้ายรู้สึกว่าน้องเป็นดอกไม้ที่มีหลายสีอ่ะบางมุมก็เป็นสีขาวบางมุมก็เป็นสีชมพูหรือบางมุมก็เป็นเอิร์ธโทนเป็นแบบสีเหลืองสีสันสดใสอ่ะแต่รวมๆแล้วอ่ะก็คือดอกไม้ที่สวยงามที่วางอยู่ตรงนั้นหนูรู้ว่าพี่เขาชอบอะไรแต่ว่าสำหรับหนูก็รู้สึกว่าเขายังคงเป็นทานตะวันของหนูอยู่ดีพออยู่ข้างๆแล้วเขาเป็นคนที่อบอุ่นมากแล้วหนูไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าแต่ว่าทุกครั้งที่เราแต่งหน้าอยู่หรือเราทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยพอเขาเข้ามาตอนเช้าที่เข้ามาเขาเหมือนเป็นคนที่เซตมูดบรรยากาศรอบตัวให้มันแบบว่ามีสีสันมากขึ้นหนูก็เลยรู้สึกว่าเขายังคงมีความอบอุ่นมีความสนุกสนานมีความแสงทองรอบตัวเหมือนดอกทานตะวันอยู่ดีหนูก็เลือกดอกทานตะวันให้พี่เขาเหมือนเดิมค่ะจริงๆเมื่อก่อนหนูเคยเป็นคนอยากรู้อนาคตมากแบบอยากรู้ว่า
ทำแบบนี้แล้วข้างหน้ามันจะเป็นยังไงมันจะแบบว่าดีไหมจะถูกจะผิดจะเป็นยังไงแต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูเคยเป็นคนแบบนั้นแล้วมันมันเครียดมันแบบเหนื่อยหนูก็เลยรู้สึกว่าเอาปัจจุบันให้รอดก่อนตอนนี้เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นโฟกัสปัจจุบันมากขึ้นค่ะก็เลยไม่อยากรู้แล้วอนาคตอะ รู้แค่วันนี้ก็พอแล้ว ถึงต่อให้ตอนนี้มีกิจการมีอะไรเป็นของตัวเองก็ยังใช้เงินเดือนที่เป็นเดือนอยู่นะคะไม่ได้แบบว่าจะใช้เท่าไหร่ก็ใช้นะเพราะว่าไฟจะเป็นคนที่ตั้งเป้าว่าตัวเองจะใช้เท่านี้แต่ไม่ได้ถ้ามีความจำเป็นก็ใช้ได้แต่ว่าที่จะใช้ในปัจจุบันน่ะจะกำหนดไว้ประมาณเท่านี้เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าเรามีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมันก็คือสิ่งที่เราจะต้องคอนโทรลมันให้ได้ไฟจะมีวิธีเก็บเงินอยู่5 สเต็ปถ้าสมมติว่าเดือนนี้ได้มาไฟจะแบบหนี้เก่าหนี้ใหม่ฝังดินลงเหวหนี้เก่าก็คือส่งให้แม่ไงบุพการีหนี้เก่าทดแทนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราดูแลเขาได้อะไรเงี้ยหนี้ใหม่ก็คือนี่ไงส่งน้องเรียน หนี้ใหม่หนี้ใหม่หนี้ที่ไม่ได้สร้างด้วย เป็นหนี้ที่มีความสุขนะหนี้เก่าหนี้ใหม่ฝังดินก็คือเงินเก็บอะไรเป็นเงินส่วนตัวของเราที่เก็บไว้ในแบบเป็นของเราเองเวลาที่เราอยากทำอะไรอยากใช้อะไรเนี่ยจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนใครและจะได้ไม่ไปรบกวนเงินส่วนอื่นลงเหวก็คือนี่ไงซื้อนู่นซื้อนี่แบบจิปาถะของฟุ่มเฟือยบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยอีกส่วนหนึ่งก็คือเอาไว้เป็นแบบค่าใช้จ่ายต่างๆในแบบสิ่งที่เราแบบเขาเรียกว่าภาษีสังคมคนนี้งานบวชบ้านนั้นงานแต่งภาษีสังคมเขาเรียกภาษีสังคมงานบ้านนี้จัดงานมีช่อดอกไม้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นแทนคำขอบคุณหรือแทนแสดงความยินดีนั่นคือภาษีสังคมใครไม่เคยใส่ซองงานแต่งบ้างคะไม่มีเห็นว่าล่ะเนี่ยคือภาษีสังคมภาษีสังคมอันนี้ภาษีสังคมนะ แล้วหนูอาจจะชอบเป็นคนคิดมากมากๆเวลาที่ก่อนหนูจะนอนมันจะชอบแบบวนอยู่ในหัวหนูไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่หนูทำพลาดไว้3 ปีที่แล้วมันสามารถเข้ามาในหัวหนูได้ตอนก่อนที่หนูจะนอนหรือวันนี้หนูแบบพูดผิดกระตุกอายมันสามารถกลับเข้ามาในหัวหนูได้ตลอดเวลาก่อนที่หนูจะนอนแล้วทำให้แบบบางครั้งนอนไม่หลับแล้วก็เข้ามาในหัวตลอดเลยถ้าสมมุติว่าหนูตัดความคิดมากอันนี้หนูออกไปได้มันน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้หนูนอนหลับได้เร็วขึ้นฝ้ายเป็นคนชิลอะใช่ประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาทำให้ฝ้ายรู้สึกว่าบางทีการคิดมากไปมันไม่ได้มีอะไรดีอะเพราะฝ้ายเป็นคนสุขนิยมเมื่อก่อนแคร์คนนู้นคนนี้แคร์ไปหมดเลยแล้วแบบเครียดเฮ้ยเขาจะเป็นยังไงเขาจะรู้สึกกับเรายังไงเขาจะเสียใจมากไหมแต่ทุกวันเนี้ยคือเรารู้จักให้เวลาตัวเองแล้วก็ให้เวลาคนอื่นๆด้วยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเบาลงประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมามันทำให้เรารู้สึกว่าเราวางได้ง่ายแบบตรงที่ว่าไม่ได้ก็ช่างมันอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบมันดีมากพอจากหนูที่เป็นคนคิดมากแล้วหนูมาเจอพี่ฝ้ายใช่ไหมแล้วหนูก็คิดในหัวแต่ว่าพอมานั่งคุยกับเขาแล้วเขาแบบนี้ไงแบบนี้ไงแล้วหนูก็คิดว่ามันก็ง่ายนะมันก็แบบทำให้เราคิดไอเดียออกเหมือนกับว่าพอคนข้างนอกมองเราแล้วเขาจะให้คำแนะนำเราได้ดีกว่าตัวเองเนี่ยมันก็เลยแบบแบบนี้เราก็คิดได้ทางนี้ได้เหมือนกันมันก็ดีที่ทำให้เราแบบว่าลดการคิดมากไปนิดนึงถ้าใบการันตีนี้เป็นชื่อรางวัลเนาะใจแข็งที่สุดรางวัลที่ใจแข็งที่สุดใจแข็งในที่นี้หมายถึงว่าใจแข็งกับสิ่งต่างๆที่ไม่พาให้เราแบบไปผิดทางหรือใจแข็งกับเป้าหมายที่มันมีอยู่อ่ะมันต้องไปถึงให้ได้นะอะไรเงี้ยมันใจแข็งที่จะไปถึงตรงนั้นน่ะคนที่จะมีแบบใจที่แข็งได้ขนาดนั้นน่ะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆฝ้ายไม่ได้บอกว่าฝ้ายเก่งฝ้ายไม่ได้บอกว่าฝ้ายแบบทำได้ดีกว่าใครแต่ว่าสิ่งที่ฝ้ายมีฝ้ายว่าฝ้ายใจแข็งที่สุดในช่วงเวลาที่อ่อนแอที่สุดอ่ะเพราะว่ามันเก่งที่สุดแล้วอ่ะเพราะช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงเวลาเริ่มต้นใหม่ของชีวิตจุดเปลี่ยนของชีวิตการสูญเสียของชีวิตมันหลายๆเรื่องราวคนเรามันจะสามารถเจอเรื่องราวเหล่านั้นได้ในช่วงเวลาเดียวกันอย่างนั้นได้จริงๆหรออะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกว่า
มันเป็นรางวัลของความใจแข็งที่สุดอะในสายตาของฝ้ายอะฝ้ายไม่รู้ว่าคนอื่นมองความสำเร็จของตัวเองเป็นยังไงแต่วันเนี้ยที่ฝ้ายเป็นอยู่ฝ้ายถือว่าฝ้ายประสบความสำเร็จในด้านของความสุขของตัวเองได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้กล้าตัดสินใจในสิ่งที่ตัวเองต้องตัดสินใจได้เดินในเส้นทางที่ตัวเองวางไว้เพื่อตัวเองเพื่อคนรอบข้างอะไรเงี้ยแล้วมันอาจจะไม่ใช่เส้นทางที่มันแบบดีที่สุดแต่มันเป็นเส้นทางที่ฝ้ายว่ามันปลอดภัยที่สุดสำหรับฝ้ายอะฝ้ายภูมิใจมากๆแล้วแต่หนูก็ภูมิใจในตัวเองค่ะที่เติบโตขึ้นมาแล้วได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็สิ่งที่ตัวเองเลือกโดยที่มีคนรอบข้างที่น่ารักมากๆแล้วก็คอยซัพพอร์ตหนูอยู่ไม่ว่าหนูอยากที่จะทำอะไรหรือว่าอยากที่จะลองอะไรใหม่ๆเขาก็จะแบบว่าคอยพร้อมที่จะซัพพอร์ตหนูตลอดเวลาถึงแม้บางครั้งมันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ดีไม่ดีมันต้องผ่านอะไรที่มันไม่โอเคแต่ว่าหนูก็ยังรู้ว่าหนูมีคนรอบตัวที่ดีมากๆนั่นคือความโชคดีของหนูที่หนูมีคนรอบตัวที่พร้อมที่จะให้กำลังใจในวันที่หนูลำบากในวันที่หนูล้มหรือว่าในวันที่หนูรักตัวเองมากๆตลอดเวลาก็เลยรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองที่ได้ทำในสิ่งที่รักค่ะ